วัสดีท่านผู้ชมนะคะเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนและเน็ตซีโร่เป็นเป้าหมายหลักของทุกประเทศในการร่วมมือกันแก้ปัญหาสภาวะโลกร้อนที่กำลังประสบปัญหาซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีแผนการและวิธีแตกต่างกันออกไปแต่ก่อนจะไปรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะล่าสุดข่าวจากประเทศไอร์แลนด์ได้นำเสนอถึงวาระการประชุมถึงการลดจำนวนปศุสัตว์ซึ่งหมายถึงลดจำนวนประชากรวัวลงนั่นเองค่ะ เอกสารภายในของรัฐบาลกำลังสร้างความกังวลให้กับเกษตรกรในไอร์แลนด์เพราะในเอกสารระบุข้อเสนอให้ฆ่าวัวประมาณ 200,000 ตัวเพื่อรักษาสภาพภูมิอากาศในอีก 3 ปีข้างหน้าเพื่อให้บรรลุเป้าหมายด้านสภาพภูมิอากาศของสมาชิกสหภาพยุโรปเรื่องนี้นะคะสร้างความวิตกให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในไอร์แลนด์ไม่น้อยทีเดียวซึ่งทางด้านประธานสมาคมซัพพลายเออร์นมไอร์แลนด์นายแพทแมคเคอร์เมกแสดงความเห็นต่อสื่อว่าควรมีการเจรจาภาคีเพื่อสร้างแผนการที่ทำให้อุตสาหกรรมทั้งหมดมีส่วนร่วมรัฐบาลต้องแสดงความมุ่งมั่นและเสนองบประมาณช่วยเหลือนอกจากนี้โครงการดังกล่าวควรทำโดยสมัครใจเท่านั้นหน่วยงานด้านสิ่งแวดล้อม EPA ได้ประกาศเมื่อเร็วๆนี้ว่าประเทศไอร์แลนด์ยังห่างไกลจากเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่มากหนึ่งในเป้าหมายเหล่านี้ระบุว่าการปล่อยมลพิษจากภาคเกษตรกรรมเพียงอย่างเดียวควรลดลง 4-20% ภายในปี 2030 โดยรวมแล้วไอร์แลนด์ต้องลดการปล่อยมลพิษลง 30% เมื่อเทียบกับระดับในปี 2005 ตามกฎระเบียบการแบ่งปันภาระของสหภาพยุโรปมาตรการของกระทรวงเกษตรไอร์แลนด์ถูกเปิดเผยผ่านสื่อท้องถิ่นว่าจะต้องนำโคนมประมาณ 65,000 ตัวต่อปีออกจากตลาดภายในปี 2023 2024 และ 2025 ตามลำดับแต่ขณะนี้ยังไม่เพียงพอต่อการบรรลุเป้าหมายในการต่อสู้กับสภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่ออุดช่องว่างนะคะทางกระทรวงจึงกำหนดให้ 10% ของปศุสัตว์จะต้องถูกแทนที่ด้วยกิจกรรมอื่นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านั่นหมายความว่าสัตว์จะต้องถูกกำจัดไปถึง 740,000 ตัวรัฐบาลมุ่งมั่นที่จะเสนอทางเลือกที่น่าสนใจให้กับเกษตรกรทั้งความร่วมมือโดยสมัครใจและเงินชดเชยในเบื้องต้นทางการตั้งงบไว้ที่ 3,000 ยูโรต่อวัว 1 ตัวและ 200 ล้านยูโรต่อปีจนถึงปี 2025 อีกทั้งยังเน้นย้ำว่าเอกสารที่เผยแพร่ในสื่อเป็นเพียงส่วนหนึ่งของข้อเสนอเพื่อหาทางออกหรือกระบวนการปรึกษาหารือเท่านั้นยังไม่ใช่การตัดสินใจทางการเมืองขั้นสุดท้ายปัจจุบันนะคะไอร์แลนด์มีวัวอยู่มากกว่า 7 ล้านตัวในจำนวนนั้นเป็นโคนม 1.5 ล้านตัวใช้ชีวิตร่วมกับประชากรชาวไอร์แลนด์จำนวน 5 ล้านคนจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ